5, 4, 3, 2, 1. สวัสดีครับผมนายวสันต์ แสนหลวงปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพยัพจังหวัดเชียงใหม่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาอิเล็กทรอนิกส์วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานในรายวิชาโปรแกรมเมเบิลคอนโทรลเลอร์ในหัวข้อโครงงานชื่อบอร์ดจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟไปดูกันเลยครับเรามาดู Input และ Output ของวงจรการทำงานบอร์ดสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟครับสวิตช์ที่1เป็นสวิตช์สตาร์ทการทำงานของวงจรครับสวิตช์ที่2เป็นสวิตช์ที่กั้นหมุนลงนะครับสวิตช์ที่3เป็นสวิตช์ที่กั้นหมุนลงสุดนะครับสวิตช์ที่4เป็นสวิตช์ที่กั้นหมุนขึ้นนะครับสวิตช์ที่5เป็นสวิตช์หมุนขึ้นสุดนะครับสวิตช์ที่6เป็นสวิตช์มีสิ่งของกั้นนะครับและสวิตช์ที่7เป็นสวิตช์รีเซ็ตค่ามอเตอร์ขึ้นและลงนะครับส่วน Output LED ไฟ LED 2 ดวงนี้จะเป็นไฟเตือนไฟกำลังจะมาครับและบัสเซอร์กับไฟติดที่กั้นนี้จะดังพร้อมกับ LED ตัวขวานะครับส่วน LED 2 ดวงนี้จะเป็นไฟแสดงแทนมอเตอร์กำลังหมุนขึ้นและลงนะครับสีแดงนี่คือที่กั้นกำลังหมุนขึ้นนะครับสีเขียวคือที่กั้นกำลังหมุนลงนะครับส่วน2 ดวงนี้จะเป็นไฟให้สัญญาณรถไฟนะครับสีเขียวนี่จะเป็นไฟผ่านได้นะครับสีแดงคือยังผ่านไม่ได้นะครับและตัวนี้จะเป็น LED เตือนมีสิ่งของกั้นที่ห้องควบคุมนะครับและเตือนหมดอายุการใช้งานของมอเตอร์ครับเรามาดูการตั้งค่าบนเครื่องออมรอน 2041DR-D V2 กันนะครับวัดหน้าจอครับบรรทัดแรกนี่คือค่าการใช้งานของมอเตอร์นะครับเมื่อกด1 ครั้งจะนับ1นะครับมอเตอร์ขึ้นนะครับตัวนี้หรือที่กั้นหมุนขึ้นนะครับหมายที่2ครับคือการกดใช้งานของมอเตอร์หมุนลงนะครับหรือที่กั้นกำลังหมุนลงนะครับต่อไปที่3ครับคือลิมิตค่าในการใช้งานนะครับเมื่อค่ามอเตอร์ขึ้นกับมอเตอร์ลงเท่ากับหรือมากกว่าค่ามอเตอร์ค่าลิมิตมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะมีการเตือนที่ห้องควบคุมนะครับส่วนการตั้งค่าลิมิตมอเตอร์ตัวนี้ครับให้กดปุ่มเลข5ตัวนี้ก็เรียนใหม่นะครับเรามาดูการทำงานเบื้องต้นของแบบจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟนะครับส่วนขั้นตอนแรกกดปุ่มสตาร์ทครับ LED 2 ดวงนี้จะกระพริบสลับกันครับและเสียงบัสเซอร์กับไฟสีที่กั้นตัวนี้จะกระพริบพร้อมกับและดังพร้อมกับ LED ตัวนี้ครับเมื่อเปิดสัญญาณไฟเตือนให้รถหยุดแล้วต้องเอาที่กั้นหมุนลงครับเมื่อกดสวิตช์ที่กั้นหมุนลงไฟแสดงแทนที่กั้นกำลังหมุนลงก็จะติดครับและไฟให้สัญญาณรถไฟจะเป็นสีแดงครับเมื่อที่กั้นลงสุดนะครับจะมาแตะสวิตช์ตัวนี้ครับและจะได้เป็นไฟให้อนุญาตให้สัญญาณรถไฟเป็นสีเขียวนะครับเพื่อให้รถไฟสามารถวิ่งผ่านไปได้ปลอดภัยนะครับเมื่อรถไฟวิ่งผ่านไปแล้วครับผู้ควบคุมก็จะต้องเอาที่กั้นหมุนขึ้นนะครับสวิตช์ที่กั้นหมุนลงสุดก็จะปล่อยนะครับและจะได้เป็นไฟแสดงแทนที่กั้นกำลังหมุนขึ้นนะครับเมื่อให้กั้นหมุนขึ้นสุดนะครับจะมาแตะสวิตช์ตัวนี้ครับและสวิตช์ที่กั้นหมุนขึ้นก็จะปล่อยนะครับและเมื่อที่กั้นหมุนขึ้นสุดแล้วผู้คุมจะต้องปิดสวิตช์สตาร์ทตัวเดิมนะครับเพื่อให้ไฟเตือนรถไฟมาหยุดนะครับและรถธรรมดาสามารถสัญจรผ่านไปได้แบบปกตินะครับ
เรามาดูสถานะที่2ครับก็คือมีการเตือนมีสิ่งของกั้นเมื่อกดสตาร์ทไปแล้วไปกดสวิตช์ที่กั้นหมุนลงนะครับถ้าไม่กดสวิตช์ที่กั้นหมุนลงสุดภายใน15 นาทีจะมีการเตือนที่ห้องควบคุมมาดูกันเลยครับกดสวิตช์สตาร์ทเสร็จแล้วนะครับกดสวิตช์ที่กั้นหมุนลงครับจะได้ที่กั้นไฟแสดงให้ที่กั้นกำลังหมุนลงครับและไฟให้สัญญาณรถไฟยังขาดไม่ได้เลยเมื่อผ่านไป15 นาทีไม่กดสวิตช์ที่กั้นลงสุดนะครับมีการเตือนที่ห้องควบคุมครับเรามาดูสถานะที่3ครับคือการกดปุ่มสวิตช์มีสิ่งขวางกั้นตัวนี้ครับจะได้นี่ครับกดปุ่มสตาร์ทครับไฟเตือนก็จะติดนะครับเพื่อให้รถหยุดนะครับแล้วกดสวิตช์ที่กั้นหมุนลงนะครับจากการกดปุ่มสวิตช์ที่กั้นหมุนลงครับจะได้ไฟแสดงแฮนด์ที่กั้นมอเตอร์กำลังหมุนลงครับและไฟให้สัญญาณรถไฟเป็นสีแดงนะครับเมื่อกดปุ่มมีสิ่งขวางกั้นตัวนี้นะครับจะมีการเตือนมีสิ่งขวางกั้นครับและไฟอนุญาตจะเป็นสีแดงครับเรามาดูอีกสถานะหนึ่งนะครับคือการใช้มอเตอร์เกินกว่าค่าลิมิตที่ตั้งไว้ครับณตอนนี้ใช้ไปแล้วมอเตอร์ขึ้นใช้ไปแล้ว3นะครับมอเตอร์ลงใช้ไปแล้ว1นะครับเรามาดูการทำงานเลยครับนี่ครับเมื่อกดปุ่มมอเตอร์ลงนะครับหน้าจอนี้จะนับครับ4ครับ5 6 7 8 9 10 11 12ตอนนี้ตั้งไว้ที่16นะตอนนี้12นะครับ3 4 5เรามาดูที่บอร์ดทำงานกันเลยใน15ไฟจะต้องยังไม่ติดนะครับนี่ครับ15ยังไม่ติดนะครับเมื่อกดอีกครั้งหนึ่งเป็น16ครับนะครับไฟเตือนหมดอายุการใช้งานของมอเตอร์ก็จะติดนะครับแล้วก็เคลียร์ค่ามอเตอร์นี่ครับรีเซ็ตค่าการใช้งานมอเตอร์ไฟตัวนี้ก็จะดับนี่ครับจะกลายเป็น00ครับก็ขอจบการนำเสนอการใช้งานบอร์ดจำลองสัญญาณไฟจราจรแค่นี้ครับต่อไปเรามาดูเอกสารประกอบโครงงานนะครับเป็นการจำลองให้ได้เห็นถึงการทำงานของสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟอย่างครอบคลุมและเข้าใจง่ายอุปกรณ์ในการควบคุมของเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟให้ทำงานเป็นไปตามที่ต้องการในที่นี้ใช้เครื่อง PLC ของบริษัทออมรอนในการควบคุมการทำงานต่างๆของการจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟโดยเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟจะมีตั้งแต่ขั้นตอนก่อนที่รถไฟจะผ่านมาประมาณ500 เมตรผู้ควบคุมก็จะเปิดสัญญาณเตือนปิดที่กั้นข้ามทางรถไฟเมื่อที่กั้นลงสุดรถไฟก็จะได้สัญญาณไฟเขียวให้ผ่านได้เมื่อรถไฟผ่านไปแล้วผู้คุมก็จะกดสวิตช์ที่กั้นขึ้นเมื่อที่กั้นขึ้นสุดก็จะกดสวิตช์ปิดไฟเตือนและเสียงเตือนรถธรรมดาก็สามารถผ่านสัญจรได้ตามปกติจากการทดลองสรุปได้ว่าเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟสามารถทำงานได้ตามขั้นตอนตามที่ตั้งโปรแกรมเอาไว้สวิตช์ต่างๆสามารถสั่งให้โปรแกรมทำงานได้อย่างเป็นขั้นตอน
โดยเมื่อกดปุ่ม Switch On Off Start เพื่อเริ่มการทำงานของไฟเตือนและเสียงเตือนปิดที่กั้นรถไฟมาพร้อมกับสัญญาณห้ามรถไฟผ่านต่อไปกดปุ่ม Switch On Off ที่กั้นหมุนลงพร้อมกับสัญญาณไฟสีแดงว่ารถไฟยังผ่านไม่ได้และต้องกด Switch On Off ที่กั้นหมุนลงสุดเพื่อให้รถไฟได้สัญญาณไฟเขียวให้ผ่านได้อย่างปลอดภัยเมื่อรถไฟผ่านไปแล้วผู้คุมจะต้องกดปุ่ม Switch On Off ที่กั้นหมุนขึ้นและกดปุ่ม Switch On Off ที่กั้นขึ้นสุดเมื่อกดปุ่มที่กั้นขึ้นสุดก็จะต้องกดปุ่ม Switch On Off ปิดไฟเตือนและเสียงเตือนเพื่อให้รถมาสัญจรได้ตามปกติจากการทำงานที่สรุปมาในข้างต้นสามารถนำโปรแกรมนี้ไปใช้งานกับเครื่อง VAC เพื่อใช้ในการควบคุมเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟได้โดยนำ Input และ Output และสวิตช์ไปต่อเข้ากับอุปกรณ์ใช้งานจริงแทนการต่อแบบจำลองในการใช้งานจริงสามารถนำโปรแกรมนี้ไปใช้งานกับเครื่อง PLC เพื่อใช้ในการควบคุมสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟได้โดยนำ Input และ Output และสวิตช์ไปต่อเข้ากับอุปกรณ์ใช้งานจริงแทนการต่อแบบจำลองบทนำเครื่องมืออำนวยความสะดวกในยุคปัจจุบันนี้มีเครื่องมือที่ทำงานอัตโนมัติอยู่มากมายที่ถือว่าเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์เพราะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เพิ่มความสามารถในสิ่งนั้นๆให้ดีขึ้นปัจจุบันเครื่องมืออำนวยความสะดวกเหล่านี้ไม่ได้ช่วยเพียงให้มนุษย์เราสบายยิ่งขึ้นเท่านั้นแต่ยังช่วยลดระยะเวลาลดค่าใช้จ่ายลดปริมาณการใช้แรงงานคนและเป็นผลพวงไปถึงรายได้และอื่นๆอีกมากมายเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟก็เป็นเครื่องมืออัตโนมัติช่วยให้ผู้คุมสามารถได้ความสะดวกสบายและได้ใช้งานง่ายขึ้นกว่าเครื่องใช้อยู่ในปัจจุบันเพราะเครื่องที่ใช้ควบคุมการให้สัญญาณรถไฟในปัจจุบันที่ผมได้ไปศึกษามายังต้องใช้แรงงานคนในการหมุนที่กั้นขึ้นและลงอยู่ดังนั้นเครื่องจำลองสัญญาณไฟข้ามทางรถไฟเมื่อนำไปต่อใช้งานจริงจะสามารถช่วยให้ผู้คุมสะดวกสบายและไม่เปลืองแรงอีกด้วยวัสดุและวิธีการจากรูปที่2แสดงแบบจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟอัตโนมัติบนเครื่อง PLC ของบริษัทออมรอนโดยจะมี Input ทั้งหมด 5 ตัวโดย I0 คือสวิตช์เปิดปิดการทำงานของไฟเตือนรถไฟมาและเสียงไซเรน I1 คือสวิตช์มอเตอร์หมุนที่ก้านลง I2 คือสวิตช์มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงสุด I3 คือสวิตช์มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้น I4 คือสวิตช์มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นสุด I5 คือสวิตช์รีเซ็ตค่าการใช้งานมอเตอร์ I6 คือสวิตช์ในสิ่งขวางกั้นรูปที่ 1 การต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ากับ PLC ที่ Input และ Output รูปที่ 2 บอร์ดจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟรูปที่ 3 แบบจำลองการทำงานของเครื่องสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟวัสดุและวิธีการจากรูปที่ 2 แสดงแบบจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟอัตโนมัติบนเครื่อง VAC ของบริษัทออมรอนโดยจะมี Input ทั้งหมด 5 Input โดย
I0 คือสวิตช์เปิดปิดการทำงานของไฟเตือนรถไฟมา I1 คือสวิตช์มอเตอร์หมุนที่กั้นลง I2 คือสวิตช์มอเตอร์หมุนที่กั้นลงสุด I3 คือสวิตช์มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้น I4 คือสวิตช์มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นสุด I5 คือสวิตช์รีเซ็ตค่าการใช้งานมอเตอร์ I6 คือสวิตช์ในสิ่งของกั้นบนเครื่องจำลอง PLC ของบริษัทออมรอนจะมีทั้งหมด 8 Input โดย Q0 คือการแสดงการทำงานของสัญญาณไฟเตือนซ้ายติดเสา Q1 คือการแสดงการทำงานของสัญญาณไฟเตือนขวาติดเสา Q2 แสดงการทำงานของเสียงไซเรน Q3 คือแสดงการทำงานของมอเตอร์ที่กั้นหมุนลง Q4 แสดงแทนการทำงานของมอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นสุด Q5 แสดงแทนการทำงานของสัญญาณไฟเขียวรถไฟ Q6 แสดงแทนการทำงานของสัญญาณไฟแดงรถไฟยังผ่านไม่ได้ Q7 แสดงแทนการทำงานของไฟเตือนหมดอายุการใช้งานของมอเตอร์และมีสิ่งขวางกั้นโปรแกรมและการตั้งค่าโปรแกรมรูปที่4แสดงโปรแกรมมอเตอร์ไฟเตือนปิดทางและเสียงไซเรน I0 เป็นสวิตช์เปิดปิดการทำงานของไฟเตือนที่กั้นหมุนลงและเสียงไซเรนหากทำการกดสวิตช์ I0 ซึ่งเป็นสวิตช์แบบกดติดกดดับเมื่อกดก็จะทำให้ T0 ทำงานโดย T0 จะทำงานในโหมดของ Flashing 0.5 วินาทีซึ่งจะทำให้ Q0 และ Q1 กระพริบสลับกันและ Q2 กระพริบพร้อมกับ Q1 รูปที่5แสดงการตั้งค่าภายใน T0 เมื่อ I1 เมื่อกด I1 จะทำให้ Q3 มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงและ Q6 สัญญาณไฟแดงรถไฟยังผ่านไม่ได้ทำงานจนกว่าจะกดสวิตช์ I3 ที่กั้นหมุนลงสุดรูปที่6เมื่อกด I1 Q3 มอเตอร์ที่กั้นลงและ Q6 สัญญาณไฟให้สัญญาณรถไฟสีแดงทำงาน I3 เป็นสวิตช์มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงสุดจะทำให้ Q3 และ Q6 ดับเริ่มการทำงานสั่งให้ Q5 ทำงานคือสัญญาณไฟเขียวรถไฟรูปที่7เมื่อกด I3 ทำให้ Q5 ติดสัญญาณไฟสีเขียวรถไฟเมื่อ Q3 ทำงานและถ้าไม่กดสวิตช์ I3 ภายใน15 วิ T1 จะทำงานและ T1 จะสั่งให้ Q7 ทำงานเพื่อเป็นการเตือนว่ามีสิ่งขวางกั้นไม่ให้มอเตอร์ที่กั้นลงสุดและมอเตอร์ที่กั้นก็จะหมุนขึ้นอัตโนมัติและ T1 จะทำงานในโหมด On Delay 15 วินาทีรูปที่8แสดงการทำงานเมื่อไม่กด I3 หรือมอเตอร์ลงสุด Q7 จะติดเตือนมีสิ่งขวางกั้นรูปที่9แสดงการตั้งค่าภายในตัว T1 I2 เป็นสวิตช์กดติดกดดับที่ต้องกดเมื่อรถไฟวิ่งผ่านไปแล้วซึ่ง I2 จะทำให้ Q4 ทำงานซึ่ง Q4 แทนมอเตอร์กำลังหมุนที่กั้นขึ้นรูปที่10แสดงการทำงานเมื่อกด I2 ทำให้ Q4 ติดขั้นตอนต่อไปเมื่อกด I2 ยังไม่สิ้นสุดขั้นตอนเพราะ I2 เป็นขั้นตอนการสั่งให้มอเตอร์หมุนขึ้นแต่ยังไม่ขึ้นสุดต้องกดสวิตช์ I4 เป็นสวิตช์กดติดกดดับเพื่อเป็นการสั่งให้มอเตอร์หมุนที่กั้นขึ้นสุดจะเป็นกระบวนการ
จะเป็นการจบกระบวนการรูปที่11แสดงการกด I4 เพื่อหยุดหรือจบกระบวนการโปรแกรมในส่วนนี้จะเป็นการเซตค่าการใช้งานของมอเตอร์ให้มีอายุการใช้งานกี่รอบและถ้ากดใช้งานมอเตอร์ขึ้นหรือลงเท่ากับหรือมากกว่าค่าที่ตั้งไว้ก็จะเตือนทาง Q7 ให้กดที่เลข 5 บนเครื่อง PLC เพื่อเป็นการเซตรูปที่ 2 แสดงโค้ดการเซตรูปที่ 13 แสดงการตั้งค่าเซตค่าการใช้งานมอเตอร์โปรแกรมในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการนับค่าการใช้งานของมอเตอร์ตามที่เรากดหรือสั่งให้มอเตอร์ขึ้นหรือลงซึ่งเมื่อกด I1 และ I2 1 ครั้งจะนับมอเตอร์ขึ้นลง 1รูปที่ 14 แสดงการนับค่าตามที่การกดใช้งานมอเตอร์ขึ้นและลงถ้ากดใช้งาน I1 จะเป็นการนับ 1 ครั้งโปรแกรมในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการเปรียบเทียบค่าที่กดนับมอเตอร์ว่าถ้าค่าการกดมอเตอร์ I1 และ I2 เท่ากับหรือมากกว่าค่าที่เซตไว้ให้เตือนทาง Q7 รูปที่ 14 แสดงการตั้งค่าเปรียบเทียบค่าการกดใช้มอเตอร์ลง I1 รูปที่ 17 แสดงการตั้งค่าเปรียบเทียบค่าการกดใช้งานมอเตอร์ I2 โปรแกรมในส่วนนี้จะเป็นส่วนของโปรแกรมแสดงผลทางหน้าจอต่างๆดังรูปที่ 18 รูปที่ 18 โปรแกรมการแสดงผลต่างๆทางหน้าจอ LCD ของเครื่อง PLC จากรูปที่ 18 ในส่วนนี้จะเป็นการแสดงผลทางหน้าจอ LCD ของเครื่อง PLC โดยจะมีการแสดงผลต่างๆรูปที่ 19 แสดงการตั้งค่า D0 รูปที่ 19 แสดงการตั้งค่าแสดงผลทางหน้าจอ LCD ของเครื่อง PLC ของ D0 โดยตั้งไว้ที่คอลัมน์ 0 แถว 0 เป็นการแสดงผลการกดมอเตอร์ลงรูปที่ 20 แสดงการตั้งค่า I1 จากรูปที่ 20 แสดงการตั้งค่าการแสดงผลทางหน้าจอ LCD ของเครื่อง PLC ของ D1 โดยตั้งไว้ที่คอลัมน์ 0 แถวที่ 1 เป็นการแสดงผลของการกดมอเตอร์ขึ้นรูปที่ 21 แสดงผลการตั้งค่า D2 จากรูปที่ 21 แสดงการตั้งค่าการแสดงผลทาง LCD ของเครื่อง PLC ของ D2 โดยตั้งไว้ที่คอลัมน์ 0 แถวที่ 2 เป็นการแสดงผลการตั้งค่าการเซตค่าการหมดอายุการใช้งานรูปที่ 22 แสดงการตั้งค่า D3 จากรูปที่ 22 แสดงการตั้งค่าการแสดงผลทางหน้าจอ LCD ของเครื่อง PLC ของ D3 โดยตั้งไว้ที่คอลัมน์ 6 แถว 0 เป็นการแสดงผลทางหน้าจอ LCD เพื่อให้ทราบว่าเป็นการตั้งค่าชื่อของ D0 รูปที่ 23 แสดงการตั้งค่า D4 จากรูปที่ 23 แสดงการตั้งค่าการแสดงผลทางหน้าจอ LCD ของเครื่อง PLC ของ D4 โดยตั้งไว้ที่คอลัมน์ 7 แถวที่ 1 เป็นการแสดงผลทางหน้าจอ LCD เพื่อให้ทราบว่าเป็นการตั้งค่าชื่อของ D1 รูปที่ 24 แสดงการตั้งค่า D5 จากรูปที่ 24 แสดงการตั้งค่าการแสดงผลทางหน้าจอ LCD ของเครื่อง PLC ของ D5 โดยตั้งไว้ที่คอลัมน์ 5 แถว 2 เป็นการแสดงผลทางหน้าจอ LCD เพื่อให้ทราบว่าเป็นการตั้งค่าชื่อของ D2
รูปที่25แสดงการตั้งค่า D6 รูปที่25แสดงการตั้งค่าการแสดงผลทางหน้าจอ LCD ของเครื่อง VLC ของ D6 โดยตั้งไว้ที่คอลัมน์ 3 แถวที่ 3 เป็นการแสดงผลทางหน้าจอ LCD เพื่อให้ทราบว่าเป็นการตั้งค่าชื่อของ M เป็นชื่อย่อของมอเตอร์ การทำงานของเครื่องแบบจำลองสัญญาณไฟจราจรข้างทางรถไฟรูปที่26จอแสดงผลบนเครื่อง PLC บรรทัดที่ 1 จะแสดงค่าการกดมอเตอร์ลงและชื่อบรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 จะแสดงค่าการกดมอเตอร์ขึ้นและชื่อบรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 3 จะแสดงค่าการเซตการใช้งานมอเตอร์และชื่อของบรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 4 จะแสดงว่า M เป็นตัวย่อของมอเตอร์รูปที่7แบบจำลองการทำงานของเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้างทางรถไฟแบบจำลองของเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้างทางรถไฟมีปุ่ม Input ใช้ในการควบคุมการทำงานต่างๆดังนี้ 1. สวิตช์ On/Off Start เป็นสวิตช์กดติดกดดับใช้กดสำหรับเปิดปิดการทำงานของไฟเตือนและเสียงไซเรน 2. สวิตช์ On/Off มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงเป็นสวิตช์กดติดกดดับใช้กดสำหรับเปิดปิดการทำงานของที่กั้นหมุนลง 3. สวิตช์ On/Off มอเตอร์ที่กั้นขึ้นเป็นสวิตช์กดติดกดดับใช้กดสำหรับเปิดปิดการทำงานของมอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้น 4. สวิตช์ On/Off มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงสุดเป็นสวิตช์กดติดกดดับใช้สำหรับเปิดปิดการทำงานของมอเตอร์ที่กั้นหมุนลงสุด 5. สวิตช์ On/Off มอเตอร์ที่กั้นขึ้นเป็นสวิตช์กดติดกดดับใช้สำหรับเปิดปิดการทำงานของมอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นสุด 6. สวิตช์รีเซ็ตค่าการใช้งานมอเตอร์เป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับใช้กดสำหรับรีเซ็ตค่าการทำงานของมอเตอร์เมื่อถึงค่าที่กำหนด 7. สวิตช์ On/Off มีสิ่งขวางกั้นเป็นสวิตช์กดติดกดดับใช้สำหรับเปิดปิดการทำงานของการทำงานทำให้มีสิ่งขวางกั้นเมื่อเอาที่กั้นลง Output เป็นส่วนที่แสดงการทำงานของเครื่องซึ่งจะประกอบ Output ต่างๆดังนี้ 1. ไฟติดเสาซ้ายเป็นสัญญาณเตือนรถไฟกำลังจะมาใช้แทน LED สีเหลืองแสดงการทำงานแทน 2. ไฟติดเสาขวาเป็นสัญญาณเตือนรถไฟกำลังมาใช้ LED สีเหลืองแสดงการทำงานแทน 3. ไฟติดที่กั้นและเสียงจากบัสเซอร์ใช้ LED สีแดงแสดงการทำงานแทน 4. มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงใช้ LED สีเขียวแสดงการทำงานแทน 5. มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นใช้ LED สีแดงแสดงการทำงานแทน 6. ไฟให้สัญญาณรถไฟใช้ LED สีเขียวแสดงการทำงานแทน 7. ไฟให้สัญญาณรถไฟใช้ LED สีแดงแสดงการทำงานแทน 8. ไฟเตือนมีสิ่งขวางกั้นและเตือนหมดอายุการใช้งานใช้ LED สีแดงทำงานแทน ผลการทดลองสหาย 1. การใช้งานเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้างรางรถไฟขั้นตอนแรกต้องกดสวิตช์ On กดปุ่ม Start การทำงานของไฟเตือนและเสียงไซเรนจากวัสเซอร์เพื่อเป็นการเตือนให้รถตามถนน
ที่กำลังสัญจรอยู่หยุดและที่กั้นจะปิดลงรูปที่28แสดงการกดสวิตช์ on มอเตอร์ไฟเตือนและเสียงไซเรนจากบัสเซอร์ขั้นตอนที่2กดสวิตช์ on ที่กั้นหมุนลงเพื่อให้มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงรูปที่29แสดงการทำงานในขั้นตอนที่2กดสวิตช์ on ที่กั้นหมุนลงขั้นตอนที่3กดสวิตช์ on เพื่อสั่งให้มอเตอร์ที่กั้นลงสุดเมื่อมอเตอร์ที่กั้นหมุนลงสุดจะทำให้ได้สัญญาณไฟเป็นสีเขียวของสัญญาณรถไฟและรถไฟสามารถผ่านได้อย่างปลอดภัยและสวิตช์ที่มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงก็จะเป็นออฟรูปที่30แสดงการกดปุ่ม on off สั่งให้มอเตอร์ที่กั้นลงสุดเพื่อเริ่มการทำงานขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่4เป็นการกดปุ่มสวิตช์ on off สั่งให้มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นแต่จะกดก็ต่อเมื่อรถไฟวิ่งผ่านสถานีไปแล้วและยังไม่มีรถไฟจะผ่านทางในเวลาใกล้ๆรูปที่31แสดงการทำงานของการกดปุ่ม on off สั่งให้มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นขั้นตอนที่5เป็นการกดปุ่มสวิตช์ on off สั่งให้มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นสุดและเมื่อกดสวิตช์ตัวนี้จะเป็นการจบกระบวนการและจะต้องกดสวิตช์ on off ปุ่มสวิตช์ start เพื่อเป็นการปิดไฟเตือนและเสียงไซเรนเพื่อให้รถธรรมดาสามารถผ่านได้ตามปกติรูปที่23แสดงการทำงานของการกดปุ่มสวิตช์ on off สั่งให้มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นสุดรูปที่33แสดงการทำงานของการกดสวิตช์ off การกดปุ่ม start เพื่อเป็นการปิดไฟเตือนและเสียงไซเรนเพื่อให้รถธรรมดาสามารถสัญจรได้ตามปกติสถานะที่2เป็นการกดสวิตช์ on off ในสิ่งขวางกั้นที่ทำให้ที่กั้นหมุนลงไม่สุดและจะทำให้มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นอัตโนมัติรูปที่34การกดสวิตช์ on off ในสิ่งขวางกั้นที่ทำให้ที่กั้นหมุนลงไม่สุดรายการวัสดุและอุปกรณ์ 1. LED สีแดงขนาด5มิลลิเมตรจำนวน4ดวง2. LED สีเขียวขนาด5มิลลิเมตรจำนวน2ดวง3. LED สีเหลืองขนาด5มิลลิเมตรจำนวน2ดวง4. ปลอกสวม LED ขนาด5มิลลิเมตรจำนวน8ตัว5. สวิตช์กดติดปล่อยดับจำนวน1ตัว6. สวิตช์กดติดกดดับจำนวน6ตัว7. ตัวต่อหัว DB 25ตัวผู้จำนวน1ตัว8. แผ่นไม้อัดขนาด A3 จำนวน1แผ่น9. น็อตตัวผู้จำนวน4ตัว10. สายไฟอ่อน2มิลลิเมตรจำนวน5เมตรตารางผลการทดสอบจะแบ่งเป็นการทดสอบและผลการทดสอบช่องที่1เมื่อกดสวิตช์ on off start เพื่อเริ่มการทำงานไฟเตือนรถไฟกำลังมาซ้ายและขวาจะติดสลับกันและไฟติดที่กั้นและบัสเซอร์จะดังพร้อมกันเมื่อกดปุ่มสวิตช์ on off มอเตอร์ช่องที่2เมื่อกดปุ่มสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนลง LED แทนมอเตอร์ที่กั้นหมุนลงติดและไฟให้สัญญาณรถไฟเป็นสีแดงติดเพราะที่กั้นยังลงไม่สุดยังไม่ปลอดภัยรถไฟจึงยังผ่านไม่ได้ช่องที่3เมื่อกดปุ่มสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงสุดไฟมอเตอร์หมุนลง
จะดับและไฟให้สัญญาณรถไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวรถไฟจะสามารถผ่านได้อย่างปลอดภัยช่องที่ 4 เมื่อรถไฟผ่านไปแล้วจะต้องกดปุ่มสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นไฟแสดงแทนมอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นจะติดและไฟให้สัญญาณรถไฟจะเป็นสีแดงช่องที่ 6 เมื่อกดสวิตช์ on off เป็นสิ่งขวางกั้นจะต้องกดสวิตช์ start การทำงานก่อนและกดสวิตช์ที่กั้นหมุนลงจึงจะทำงานโดยสมบูรณ์และจะทำให้จากการทำงานของการกดสวิตช์ข้างต้นจากสวิตช์ที่กั้นหมุนลงและจากไฟให้สัญญาณรถไฟสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นไฟสีแดงและจะมีไฟเตือนที่ห้องควบคุมสรุปจากการทดสอบจะเห็นได้ว่าเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้างรางรถไฟสามารถทำงานได้ตามขั้นตอนตามที่ได้ตั้งโปรแกรมเอาไว้ปุ่มกดหรือสวิตช์ต่างๆสามารถสั่งให้โปรแกรมทำงานได้อย่างเป็นขั้นตอนโดยเมื่อกดปุ่มสวิตช์ on off start การทำงานจะเริ่มการทำงานของไฟเตือนรถไฟมาซ้ายและขวาจะกระพริบสลับกันและจะมีเสียงไซเรนจากบัซเซอร์ดังพร้อมกับ LED ตัวขวาเมื่อเปิดสวิตช์ on off start การทำงานแล้วก็จะเปิดสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงที่กั้นก็จะหมุนลงและจะได้สัญญาณไฟให้สัญญาณรถไฟเป็นสีแดงเพื่อให้รถไฟรู้ว่ายังไม่สามารถผ่านได้เพราะที่กั้นยังลงไม่สุดและจะต้องกดสวิตช์ on off ที่กั้นหมุนลงสุดและเมื่อกดสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงสุดสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงก็จะ off กลายเป็น off ต้องกดให้กลายเป็น off และจะได้สัญญาณไฟให้สัญญาณรถไฟเป็นสีเขียวเพื่อแสดงให้รถไฟรู้ว่าสามารถผ่านทางได้อย่างปลอดภัยแล้วเมื่อรถไฟผ่านไปแล้วผู้คุมจะต้องกดสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นและสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนลงสุดก็จะปล่อยกลายเป็น off และเมื่อที่กั้นขึ้นสุดจะไปโดนสวิตช์ on off ที่กั้นขึ้นสุดและสวิตช์ on off มอเตอร์ที่กั้นหมุนขึ้นก็จะกลายเป็น off สถานะที่ 2 คือเมื่อเปิดสวิตช์ on off การ start การทำงานแล้วก็จะเปิดสวิตช์ on off ที่กั้นหมุนลงที่กั้นก็จะหมุนลงจะได้สัญญาณไฟให้สัญญาณรถไฟเป็นสีแดงเพื่อให้รถไฟรู้ว่ายังไม่สามารถผ่านได้เพราะที่กั้นยังลงไม่สุดและถ้าที่กั้นมีสิ่งขวางกั้นไม่ให้ลงสุดจะมีการแจ้งที่ห้องควบคุมสถานะที่ 3 คือเมื่อทำตามขั้นตอนข้างบนเสร็จและมีค่าการใช้งานที่เท่ากับหรือมากกว่าค่าที่ตั้งไว้จะมีการเตือนที่ห้องควบคุมโดยจะเป็นการเตือนหมดอายุการใช้งานของมอเตอร์อภิปรายในนักศึกษารอบเมืองเห็นว่าน่าจะนำรถของเล่นมาใช้ในกระบวนการทำงานของบอร์ดด้วยเพื่อให้ได้เห็นเมื่อนำไปใช้จริงนายอภิรามากมีเสนอว่าควรจัดสายไฟใต้บอร์ดให้สวยงามมากกว่านี้นายสรจักร ชาวอากาศเสนอแนะตัดไม้อัดให้พอดีกับแผ่น A4 กิจกรรมประกาศโครงงานนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ออกแบบไว้ด้วยดีขอขอบคุณคำแนะนำจากอาจารย์กำธรเรือนฝ่ายการและขอขอบคุณเพื่อนๆนายสัตวัฒน์อินชัยช่วยเหลือในการซื้ออุปกรณ์ประวัติผู้จัดทำชื่อนาย วสันต์ แสนหลวงวันเกิด30 มิถุนายน 2500
36ที่อยู่บ้านเลขที่94/1 หมู่ 2 ตำบลมะกวาง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ รหัสไปรษณีย์54130 การศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพยัคฆ์ จังหวัดเชียงใหม่ อีเมล www.sansalaung@hotmail.co.th โทร 0875697335 ภาคผนวก กอไก่ โมเดลจำลองการทำงานของเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟ ขอไข่ ด้านหลังโมเดลจำลองการทำงาน ขอควาย หน้าแพนเนลของเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟ งองู โปรแกรมของเครื่องจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามทางรถไฟ โปรแกรมรูปแบบ Electrical Circuit Diagram ครับผมขอจบการอ่านเปเปอร์เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ